สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้แทนจากสายพัฒนามาตรฐานการกำกับ ในวันนี้จะมาบรรยายเรื่องแนวทางในการกำกับดูแลและส่งเสริมธุรกิจประกันภัยต่อค่ะ ในอันดับแรกอยากจะขอกล่าวถึงภาพรวมของธุรกิจประกันภัยของประเทศไทยก่อนค่ะ ปัจจุบันธุรกิจประกันชีวิตมีบริษัทประกันชีวิตทั้งหมด 22 บริษัท แบ่งเป็นบริษัทประกันชีวิต 21 บริษัท และ Professional Reinsurer 1 บริษัท คือไทยรีประกันชีวิตในปี 2023 ธุรกิจประกันชีวิตมีเบี้ยประกันภัยรวมทั้งหมด 633,203 ล้านบาท โดยพิจารณาข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีพบว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับเบี้ยประกันภัยต่อก็มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นกัน โดยในปี 2023 มีเบี้ยประกันภัยต่อประมาณ 28,013 ล้านบาทสำหรับธุรกิจประกันวินาศภัยมีบริษัทประกันวินาศภัยทั้งหมด 48 บริษัท แบ่งเป็นบริษัทประกันวินาศภัย 47 บริษัท และ Professional Reinsurer 1 บริษัท คือบริษัทไทยรับประกันภัยต่อ ในปี 2023 ธุรกิจประกันวินาศภัยมีเบี้ยประกันภัยรวมทั้งหมดประมาณ 284,000 ล้านบาท โดยพิจารณาข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีพบว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับธุรกิจประกันชีวิตสำหรับเบี้ยประกันภัยต่อก็มีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นกัน โดยในปี 2023 มีเบี้ยประกันภัยต่อ 89,342 ล้านบาทค่ะสำหรับประเทศไทยนอกจาก Professional Reinsurer แล้วบริษัทประกันภัยก็ยังสามารถทำประกันภัยต่อด้วยค่ะในตารางนี้จะแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนการทำ Outward Reinsurance ไปยังบริษัทประกันภัยต่อต่างประเทศเมื่อพิจารณาในแง่ของการกระจุกตัวของบริษัทรับประกันภัยต่อต่างประเทศแล้วส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่อยู่ใน Risk Grade 3 และ 2 ซึ่ง Risk Grade เป็นการจัดอันดับตามหลักเกณฑ์การดำรงเงินกองทุนตามระดับความเสี่ยงหรือที่เราเรียกว่า RBC โดยพิจารณาจากเครดิตเรตติ้งของบริษัทจัดอันดับที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลยกตัวอย่างเช่นการจัดอันดับของ S&P Risk Grade 1 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้ง Triple A Risk Grade 2 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งระหว่าง Double A Plus แล้วก็ Double A Minus Risk Grade 3 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งระหว่าง A Plus และ A Minus และ Risk Grade 4 คือบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งระหว่าง Triple B Plus หรือ Triple B Minus ตามที่แสดงรายละเอียดในตารางค่ะสำหรับแผนภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงการกระจุกตัวของบริษัทรับประกันภัยต่อในต่างประเทศในแง่ของประเทศที่รับประกันภัยซึ่งพบว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศอันดับหนึ่งที่บริษัทประกันภัยไทยมีการเอาประกันภัยต่อโดยมีประเทศมาเลเซียเป็นประเทศอันดับ2ติดต่อกันใน5ปีที่ผ่านมามีประเทศญี่ปุ่นและสหราชอาณาจักรติดอยู่ใน5อันดับแรกมาโดยตลอดและมีประเทศเมอร์มิวดาที่มีสัดส่วนการเอาประกันภัยต่อเพิ่มขึ้นใน2ปีล่าสุดค่ะถ้าหากเราพิจารณาบริษัทรับประกันภัยต่อในประเทศไทยพบว่าในปี 2023 ทั้งไทยรีประกันชีวิตและไทยรับประกันภัยต่อมีเบี้ยประกันภัยต่อรับสุทธิสูงกว่าปี 2022 ค่อนข้างสูงซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลาดการประกันภัยต่อในประเทศไทยยังคงเติบโตไปในทิศทางเดียวกับธุรกิจประกันภัยไทยสำหรับแนวทางการกำกับดูแลการประกันภัยต่อของประเทศไทยมีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะช่วงก่อนปี 2008 เป็นช่วงที่ยังไม่มีการนำ RBC มาใช้ในการกำกับดูแลการกำกับดูแลด้านประกันภัยต่อจึงเป็นเพียงให้บริษัทนำส่งสัญญาประกันภัยต่อและสถิติที่เกี่ยวกับการประกันภัยต่อเท่านั้นปี 2012 เมื่อมีการนำ RBC มาใช้แล้วสำนักงานคปภ.ก็ให้บริษัทจัดทำรายงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารความเสี่ยงด้านการประกันภัยต่อเพิ่มขึ้นโดยให้บริษัทจัดทำกลยุทธ์การบริหารการประกันภัยต่อโดยสำนักงานคปภ.ได้ออกแนวปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำกลยุทธ์ดังกล่าวด้วยโดยในปีนี้ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้บริษัทประกันภัยพิจารณาเอาประกันภัยต่อกับบริษัทรับประกันภัยต่อต่างประเทศโดยให้คำนึงถึงการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นด้วยสำหรับการนำส่งรายงานที่เกี่ยวข้องก็มีการปรับปรุงรูปแบบรายงานให้มีความละเอียดและสามารถนำมาวิเคราะห์ข้อมูลได้มากขึ้นค่ะในปี 2017
สำนักงานคปภ.ได้พัฒนาระบบสารสนเทศสำหรับการนำส่งรายงานการประกันภัยต่อเพื่ออำนวยความสะดวกให้บริษัทและสำนักงานยังสามารถเก็บฐานข้อมูลได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในปี 2018 ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการกำกับดูแลอีกครั้งโดยยกเลิกการนำส่งกลยุทธ์การบริหารการประกันภัยต่อเป็นการนำส่งกรอบการบริหารการประกันภัยต่อซึ่งกรอบการบริหารการประกันภัยต่อจำเป็นต้องครอบคลุมถึงการจัดการความเสี่ยงด้านการประกันภัยต่อและการควบคุมภายในที่เกี่ยวข้องด้วยทั้งนี้มีการนำการประกันภัยต่อไปเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบบริษัททั้ง Off-site Monitoring และ On-site Inspection ด้วยสำหรับในปีที่ผ่านมาได้มีการอนุญาตให้บริษัทสามารถนำสัญญาประกันภัยต่อทางการเงินและสัญญาประกันภัยต่อแบบจำกัดได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดเพื่อเปิดโอกาสให้บริษัทสามารถนำนวัตกรรมทางการเงินมาใช้ในการบริหารความเสี่ยงของบริษัทได้เพิ่มขึ้นค่ะในการกำกับดูแลด้านการประกันภัยต่อสำนักงานคปภ.ได้ศึกษาข้อมูลจากมาตรฐานการกำกับธุรกิจประกันภัยข้อ ICP 13 Reinsurance and Other Forms of Risk Transfer มาอ้างอิงในการกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อให้การกำกับดูแลด้านการประกันภัยต่อเป็นไปตามมาตรฐานสากล ICP 13 ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 13.1 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่อจะต้องมีแผนการประกันภัยต่อที่มีความเหมาะสมกับธุรกิจและเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงและการบริหารเงินทุน 13.2 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่อมีการควบคุมภายในที่มีประสิทธิผลเพื่อควบคุมการใช้แผนการประกันภัยต่อ 13.3 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่ออธิบายผลกระทบในเชิงเศรษฐศาสตร์ของการโอนความเสี่ยงอันเกิดจากสัญญาประกันภัยต่อของผู้เอาประกันภัยต่อ 13.4 การกำกับผู้เอาประกันภัยต่อที่มีการซื้อสัญญาประกันภัยต่อข้ามพรมแดนหน่วยงานกำกับควรจะต้องคำนึงถึงการกำกับดูแลของหน่วยงานกำกับประเทศนั้นๆด้วย 13.5 หน่วยงานกำกับควรกำหนดให้ผู้เอาประกันภัยต่อพิจารณาผลกระทบของแผนการประกันภัยต่อในการบริหารจัดการสภาพคล่องและ 13.6 กรณีที่มีการอนุญาตให้โอนความเสี่ยงไปยังตลาดทุนได้หน่วยงานกำกับต้องมีความเข้าใจและประเมินโครงสร้างและการดำเนินการของการจัดการการโอนความเสี่ยงและกำหนดประเด็นปัญหาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นค่ะสำหรับในส่วนถัดไปจะเป็นการสรุปสาระสำคัญของการกำกับดูแลด้านการประกันภัยต่อของสำนักงานคปภ.ค่ะในหัวข้อแรกจะกล่าวถึงบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการบริษัทผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากแผนภาพจะเป็นแผนภาพ Three Line of Defense ซึ่งเป็นโมเดลที่ทาง IAA หรือสมาคมผู้ตรวจสอบภายในสากลได้พัฒนาขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับองค์กรต่างๆในการจัดโครงสร้างออกแบบกระบวนการและกำหนดความรับผิดชอบในองค์กรโดยยึดหลักการโดยแบ่งหน้าที่ในการกำกับดูแลและการบริหารจัดการระหว่างคณะกรรมการบริษัทและผู้บริหารออกจากกันอย่างชัดเจนเพื่อให้เป็นไปตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีและเกิดการถ่วงดุลอำนาจที่เหมาะสมภายในกิจการซึ่งจะเห็นได้ว่า First Line of Defense จะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้บริหารระดับสูง Second Line of Defense จะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้บริหารระดับสูงหรือคณะกรรมการบริษัทซึ่งก็จะแล้วแต่การจัดโครงสร้างของบริษัทแต่ Third Line of Defense จำเป็นต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการบริษัทเนื่องจากเป็นส่วนงานที่ต้องการเป็นอิสระในการดำเนินงานซึ่งการกำกับดูแลการประกันภัยต่อก็ต้องการให้เกิดภาพแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะคณะกรรมการบริษัทมีบทบาทหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. กำหนดนโยบายและให้ความเห็นชอบกรอบการบริหารการประกันภัยต่อ 2. กำกับดูแลให้การจัดการทำประกันภัยต่อเป็นไปตามกรอบการบริหารการประกันภัยต่อของบริษัทและหลักเกณฑ์ข้อกำหนดของสำนักงานคปภ. 3. กำหนดให้มีการควบคุมภายในเพื่อควบคุมการนำกรอบการบริหารประกันภัยต่อไปปฏิบัติอย่างเหมาะสมในส่วนของผู้บริหารมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการประกันภัยต่อของบริษัทดังต่อไปนี้ 1. กำกับดูแลติดตามให้
ให้การดำเนินงานเกี่ยวกับการประกันภัยต่อให้เป็นไปตามกรอบการบริหารประกันภัยต่อที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัท 2. จัดให้มีกระบวนการปฏิบัติงานและคู่มือการปฏิบัติงานด้านการประกันภัยต่อให้เป็นไปตามกรอบการบริหารการประกันภัยต่อโดยเป็นในลักษณ์อักษร 3. พิจารณาผลการดำเนินงานของการประกันภัยต่ออย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกรอบการบริหารการประกันภัยต่อโดยเป็นส่วนหนึ่งของกรอบการบริหารความเสี่ยงของบริษัทและ 4. จัดให้มีการควบคุมภายในระบบการรายงานผลเพื่อติดตามประเมินผลเกี่ยวกับการประกันภัยต่อโดยเป็นส่วนหนึ่งของกรอบการบริหารความเสี่ยงของบริษัทนอกเหนือจากคณะกรรมการบริษัทและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องแล้วบริษัทควรจะต้องจัดให้มีหน่วยงานหรือผู้รับผิดชอบดูแลกิจกรรมการประกันภัยต่อและควรต้องให้มีหน่วยงานตรวจสอบภายในของบริษัททำหน้าที่ติดตามและควบคุมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำประกันภัยต่อให้เป็นไปตามกรอบการบริหารประกันภัยต่อและหลักเกณฑ์ที่สำนักงานคปภ.กำหนดสำหรับในส่วนถัดไปเราจะมาพูดถึงกรอบการบริหารการประกันภัยต่อค่ะสำหรับหัวข้อที่ 2 กรอบการบริหารการประกันภัยต่อบริษัทจะต้องจัดทำกรอบการบริหารการประกันภัยต่อเป็นลายลักษณ์อักษรและต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัทโดยกรอบการบริหารการประกันภัยต่อให้ประกอบด้วย 1. โครงสร้างองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการประกันภัยต่อรวมถึงให้ระบุตำแหน่งและรายชื่อผู้บริหารและหน่วยงานหรือผู้รับผิดชอบด้านการประกันภัยต่อ 2. นโยบายการประกันภัยต่อโดยให้คำนึงถึงกรอบการบริหารความเสี่ยงและการบริหารเงินทุนของบริษัทรวมถึงระดับความเสี่ยงที่บริษัทต้องการรับความเสี่ยงไว้เองและส่วนที่โอนความเสี่ยงซึ่งสอดคล้องกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้และเป้าหมายเงินกองทุนของบริษัท 3. แนวทางในการบริหารจัดการความเสี่ยงและการควบคุมภายในที่เกี่ยวกับการประกันภัยต่อ 4. ผลการวิเคราะห์ภาพรวมผลการดำเนินงานการจัดทำสัญญาประกันภัยต่อตามสัญญาและการประกันภัยต่อเฉพาะรายในปีที่ผ่านมาพร้อมแสดงเหตุผลประกอบค่ะข้อ 5 นะคะ สรุปการทำประกันภัยต่อตามสัญญาของปีปัจจุบันและผลการวิเคราะห์ความเหมาะสมที่สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจของบริษัทระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้และเป้าหมายเงินกองทุนของบริษัทพร้อมแสดงเหตุผลประกอบค่ะโดยบริษัทจะต้องมีการทบทวนกรอบบริหารการประกันภัยต่อเป็นประจำทุกปีและนำส่งกรอบการบริหารประกันภัยต่อนี้มายังสำนักงานคปภ.ทุกปีค่ะสำหรับหัวข้อที่ 3 นะคะการเอาประกันภัยต่อสำหรับบริษัทประกันชีวิตหลักเกณฑ์ในเรื่องนี้จะเป็นการกำหนดเฉพาะในส่วนของการประกันชีวิตเท่านั้นนะคะคือบริษัทประกันชีวิตสามารถเอาประกันภัยต่อได้ในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ1. นะคะเป็นการเอาประกันภัยต่อเฉพาะส่วนของความคุ้มครองหรือ protection ของผู้เอาประกันภัยต่อในแต่ละรายซึ่งส่วนของความคุ้มครองจะหมายถึง mortality risk และ mobility risk ค่ะ 2. นะคะเป็นกรณีกรมธรรม์ประกันภัยขาดอายุกรมธรรม์เป็นจำนวนมากหรือ mass lapse ตามจำนวนที่ได้ตกลงกันไว้ระหว่างบริษัทและผู้รับประกันภัยต่อค่ะสำหรับหัวข้อที่ 4 การประกันภัยต่อกับบริษัทรับประกันภัยต่อค่ะข้อ 1 นะคะการเอาประกันภัยต่อกับผู้รับประกันภัยต่อที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจตามกฎหมายว่าด้วยประกันวินาศภัยและประกันชีวิตนะคะให้เป็นไปตามกรอบการบริหารการประกันภัยต่อในสัดส่วนที่เหมาะสมซึ่งผู้รับประกันภัยต่อที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจตามกฎหมายว่าด้วยประกันวินาศภัยและประกันชีวิตก็คือบริษัทประกันวินาศภัยและบริษัทประกันชีวิตในประเทศไทยค่ะข้อ 2 นะคะการเอาประกันภัยต่อกับผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศกรณีสัญญาประกันภัยต่อตามสัญญาหรือ Treaty Reinsurance นะคะบริษัทพิจารณาอันดับความน่าเชื่อถือการเอาประกันภัยต่อได้ตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ในตารางค่ะกรณีผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศมีอันดับความน่าเชื่อถือมากกว่า A ลบนะคะบริษัทสามารถเอาประกันภัยต่อได้ไม่จำกัดค่ะแต่หากผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศมีอันดับความน่าเชื่อถือน้อยกว่า A ลบนะคะบริษัทจะเอาประกันภัยต่อได้ไม่เกิน 50% ของการเอาประกันภัยต่อของผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศของสัญญาประกันภัยต่อตามสัญญาทั้งหมดค่ะข้อ 3 นะคะในกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือมากกว่า1อันดับให้ใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
ข้อ 1 ค่ะกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ2อันดับที่แตกต่างกันให้ใช้อันดับความน่าเชื่อถือที่ต่ำกว่าค่ะข้อ 2 ค่ะกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือมากกว่า2อันดับที่แตกต่างกันให้นำอันดับความน่าเชื่อถือสูงที่สุด2อันดับแรกมาเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ให้ใช้อันดับความน่าเชื่อถือที่ต่ำกว่าค่ะข้อ 4 ค่ะในกรณีที่อันดับความน่าเชื่อถือของผู้รับประกันภัยต่อต่างประเทศปรับลดลงจนทำให้การเอาประกันภัยต่อไม่เป็นไปตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ในข้างต้นนะคะให้บริษัทดำเนินการเปลี่ยนผู้รับประกันภัยต่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในโอกาสแรกที่กระทำได้ค่ะสำหรับหัวข้อที่ 5 นะคะการทำสัญญาประกันภัยต่อประเภทสัญญาประกันภัยต่อทางการเงินหรือ financial reinsurance หรือสัญญาประกันภัยต่อแบบจำกัดนะคะหรือ finance reinsurance ค่ะให้บริษัทสามารถทำประกันภัยต่อตามสัญญาและสัญญาประกันภัยต่อเฉพาะรายประเภทสัญญาประกันภัยต่อทางการเงินหรือสัญญาประกันภัยต่อแบบจำกัดได้ตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะคะ 1. ต้องได้รับการแสดงความเห็นเกี่ยวกับความเหมาะสมของสัญญาประกันภัยต่อและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยและได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการบริษัท 2. ต้องทำการทดสอบการโอนความเสี่ยงด้านการประกันภัยอย่างมีนัยสำคัญโดยวิธีการที่เป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานบัญชีและผ่านการรับรองโดยผู้สอบบัญชีที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ 3. ต้องสามารถแสดงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการแสดงความเห็นตามข้อ 1 ข้างต้นนะคะและผลการทดสอบการโอนความเสี่ยงด้านประกันภัยตามข้อ 2 ขั้นต้นนะคะต่อนายทะเบียนได้ตลอดเวลาเมื่อนายทะเบียนร้องขอค่ะสำหรับหัวข้อที่ 6 นะคะการควบคุมความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยต่อการทำประกันภัยต่ออาจก่อให้เกิดความเสี่ยงของบริษัทประกันภัยเพิ่มขึ้นนะคะจึงควรจัดให้มีการประเมินความเสี่ยงที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งให้มีการควบคุมความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้เป็นไปตามหลักการบริหารความเสี่ยงองค์รวมหรือว่า Enterprise Risk Management ค่ะความเสี่ยงแรกที่จะกล่าวถึงนะคะก็คือความเสี่ยงด้านเครดิตค่ะซึ่งก็คือความเสี่ยงจากการที่คู่สัญญาของบริษัทไม่สามารถปฏิบัติตามข้อตกลงหรือภาระผูกพันที่ระบุไว้ในสัญญาได้หรือจากการที่คู่สัญญาถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือนะคะซึ่งบริษัทควรจัดให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้ค่ะข้อแรกนะคะการคัดเลือกผู้รับประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดทำหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้รับประกันภัยต่อโดยควรคำนึงถึงอันดับความน่าเชื่อถือขั้นต่ำที่บริษัทยอมรับได้การกำกับดูแลของหน่วยงานกำกับดูแลผู้รับประกันภัยต่อนะคะฐานะความมั่นคงความรู้ความเชี่ยวชาญระยะเวลาการจ่ายเงินการให้บริการอื่นๆนะคะแล้วก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในประกาศนี้ค่ะข้อ 2 นะคะการลดความเสี่ยงด้านเครดิตนะคะบริษัทควรมีเครื่องมือเพื่อลดความเสี่ยงด้านเครดิตอาทิเช่นนะคะการกำหนดให้มีการวางหลักทรัพย์ประกันของบริษัทประกันภัยต่อหรือเงินถือไว้จากการประกันภัยต่อนะคะการกำหนดหลักเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกสัญญากับผู้รับประกันภัยต่อในกรณีที่ผู้รับประกันภัยต่อถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือค่ะข้อ 3 นะคะการติดตามความมั่นคงและความเหมาะสมของผู้รับประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดให้มีกระบวนการในการติดตามอันดับความน่าเชื่อถือฐานะการเงินความเพียงพอของเงินกองทุนของผู้รับประกันภัยต่อและความสามารถในการปฏิบัติตามภาระผูกพันให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้นะคะข้อที่ 4 นะคะการรับและการจ่ายเงินจากการประกันภัยต่อบริษัทต้องกำหนดหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการรับและการจ่ายเงินจากการประกันภัยต่อการรายงานเงินค้างรับและเงินค้างจ่ายจากผู้รับประกันภัยต่อการเรียกเก็บค่าสินไหมทดแทนจากการเอาประกันภัยต่อค่ะทั้งนี้นะคะบริษัทจะต้องปฏิบัติตามประกาศว่าด้วยการรับเงินจ่ายเงินการตรวจสอบและควบคุมภายในเป็นอย่างน้อยค่ะสำหรับข้อ 5 นะคะการคัดเลือกนายหน้าประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดทำหลักเกณฑ์การคัดเลือกนายหน้าประกันภัยต่อโดยควรคำนึงถึงประสบการณ์การกำกับดูแลของหน่วยงานที่กำกับดูแลนายหน้าประกันภัยต่อความเชี่ยวชาญและการให้บริการเป็นต้นค่ะ
ข้อ 6 นะคะ การรับและจ่ายเงินของนายหน้าประกันภัยต่อ บริษัทต้องจัดทำกระบวนการติดตาม ควบคุมและตรวจสอบการรับและจ่ายเงินของนายหน้าประกันภัยต่อ หรืออื่นๆ ที่บริษัทมอบหมายให้กระทำแทนนะคะ ถ้ามีการใช้บริการ ทั้งนี้บริษัทจะต้องปฏิบัติตามประกาศว่าด้วยการรับเงิน การจ่ายเงิน การตรวจสอบและควบคุมภายในเป็นอย่างน้อยค่ะความเสี่ยงที่2นะคะก็คือความเสี่ยงด้านการกระจุกตัวซึ่งหมายถึงความเสี่ยงจากการเอาประกันภัยต่อกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไปนะคะซึ่งบริษัทควรจัดให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้ค่ะข้อแรกนะคะระดับการกระจุกตัวของผู้รับประกันภัยต่อรายใดรายหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งบริษัทต้องจัดให้มีการทำประกันภัยต่อโดยยึดหลักให้มีการกระจายความเสี่ยงและคำนึงถึงความเสี่ยงที่มีต่อผู้รับประกันภัยต่อรายใดรายหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทั้งนี้ต้องไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในประกาศนี้หรือประกาศอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะข้อ2นะคะเป็นเรื่องของระดับความเสี่ยงภัยสะสมบริษัทต้องจัดให้มีการจัดการให้ระดับการรับความเสี่ยงภัยไว้เองต่อเหตุการณ์หรือ maximum event retention นะคะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดเอาไว้ในกรอบการบริหารการประกันภัยต่อและในกรณีที่มีความแตกต่างจากที่กำหนดไว้นะคะจะต้องจัดให้มีกระบวนการแก้ไขเพื่อให้กลับสู่ขีดจำกัดเดิมเร็วที่สุดค่ะความเสี่ยงที่3นะคะก็คือความเสี่ยงด้านปฏิบัติการค่ะซึ่งหมายถึงความเสี่ยงจากความไม่เพียงพอหรือความล้มเหลวจากระบบการดำเนินงานภายในองค์กรนะคะบุคลากรระเบียบปฏิบัติหรือการบริหารงานที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางการเงินนะคะซึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องมีการจัดการให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้ค่ะข้อแรกนะคะการทำเอกสารสัญญาประกันภัยต่อบริษัทต้องจัดทำเอกสารสัญญาประกันภัยต่อให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ภายในระยะเวลาที่เหมาะสมโดยต้องมั่นใจว่าข้อกำหนดเงื่อนไขความคุ้มครองของสัญญาประกันภัยต่อเนี่ยมีความชัดเจนครบถ้วนเป็นไปตามเจตนารมณ์ของบริษัทในการทำประกันภัยต่อและจัดให้มีกระบวนการควบคุมและติดตามการจัดทำสัญญาประกันภัยต่อค่ะทั้งนี้บริษัทต้องจัดให้มีหลักฐานใดๆเพื่อยืนยันการตกลงรับประกันภัยต่อจากผู้รับประกันภัยต่อหรือสลิปการประกันภัยต่อนะคะก่อนวันที่สัญญาประกันภัยต่อนั้นจะมีผลบังคับใช้ค่ะข้อ2ค่ะการจัดทำสัญญาประกันภัยต่อเฉพาะรายบริษัทต้องกำหนดหลักเกณฑ์การจัดทำสัญญาประกันภัยต่อเฉพาะรายและกำหนดผู้มีอำนาจอนุมัติรวมถึงจัดให้มีกระบวนการติดตามและยืนยันการทำประกันภัยต่อเฉพาะรายค่ะกรณีที่บริษัทมีความเสี่ยงที่ต้องมีการทำประกันภัยต่อเฉพาะรายนะคะให้บริษัทจัดหาการเอาประกันภัยต่อเฉพาะรายให้แล้วเสร็จก่อนที่จะมีการรับความเสี่ยงนั้นๆค่ะข้อ3นะคะการจัดเก็บข้อมูลและการจัดทำรายงานธุรกรรมการประกันภัยต่อและนายหน้าประกันภัยต่อบริษัทจะต้องจัดเก็บข้อมูลและจัดทำรายงานธุรกรรมการประกันภัยต่อและต้องสามารถแสดงรายละเอียดของเจ้าหนี้และลูกหนี้จากการประกันภัยต่อได้ค่ะความเสี่ยงที่4นะคะก็คือความเสี่ยงด้านสภาพคล่องค่ะหมายถึงความเสี่ยงที่เกิดจากการไม่สามารถชำระหนี้สินและภาระผูกพันเมื่อถึงกำหนดซึ่งบริษัทควรจัดให้มีการควบคุมความเสี่ยงดังนี้นะคะบริษัทต้องจัดให้มีกระบวนการและวิธีการรวมถึงการติดตามและเร่งรัดการเรียกคืนค่าสินไหมทดแทนให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในสัญญาประกันภัยต่อโดยเฉพาะกรณีเหตุการณ์ความเสียหายขนาดใหญ่ค่ะทั้งนี้ในสัญญาประกันภัยต่อควรกำหนดให้มีเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนเรียกคืนทันทีหรือ cash call นะคะหลักประกันหรือ collateral แล้วก็เงินที่วางไว้จากการประกันภัยต่อค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะบริษัทควรจัดทำแผนการบริหารความเสี่ยงด้านสภาพคล่องเพื่อรองรับเหตุการณ์ความเสียหายขนาดใหญ่หรือการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งประกอบด้วยการจัดหาเงินทุนการจัดการกระแสเงินสดระยะสั้นการเร่งรัดการคืนค่าสินไหมทดแทนจากการประกันภัยต่อและหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะต้องปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัดค่ะสำหรับหัวข้อที่7นะคะจะเป็นเรื่องข้อมูลด้านการประกันภัยต่อสำนักงานคปภ.ไม่เพียงแต่กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการกำกับดูแลนะคะก็ยังกำหนดให้บริษัทส่งรายงานข้อมูลสถิติที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยต่อค่ะเช่น
สรุปรายละเอียดสัญญาประกันภัยต่อเบี้ยประกันภัยต่อผู้รับประกันภัยต่อเป็นรายไตรมาสและรายปีผ่านระบบสารสนเทศของสำนักงานเองนะคะนอกจากนี้บริษัทยังจะต้องจัดเตรียมสำเนาสัญญาประกันภัยต่อรวมถึงส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติมหรือข้อตกลงเพิ่มเติมไว้ที่บริษัทนะคะและสามารถส่งให้ได้เมื่อนายทะเบียนร้องขอค่ะสำหรับหัวข้อที่ 8 นะคะหลักเกณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่บริษัทต้องปฏิบัติตามแล้วสำนักงานคปภ.อาจกำหนดให้บริษัทจัดทำการทดสอบภาวะวิกฤตเพื่อประเมินประสิทธิภาพของการประกันภัยต่อตามสัญญาและการประกันภัยต่อเฉพาะรายหรืออาจกำหนดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการประกันภัยต่อเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่สำนักงานกำหนดค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับแนวทางการส่งเสริมและการพัฒนาประกันภัยต่อที่ผ่านมาสำนักงานคปภ.ได้ดำเนินโครงการศึกษาแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาการประกันภัยต่อในหลาย ๆ เรื่องนะคะอาทิการศึกษาโอกาสศักยภาพและแนวทางการกำกับดูแลอุตสาหกรรมประกันภัยต่อสำหรับประกันวินาศภัยในประเทศไทยค่ะการศึกษาการเพิ่มศักยภาพการประกันภัยภายในประเทศการศึกษาเรื่องการสร้างแบบจำลองการประเมินความเสี่ยงของมหันตภัยเฉพาะด้านอุทกภัยต่อธุรกิจประกันวินาศภัยในประเทศไทยค่ะและการศึกษาและจัดทำแนวปฏิบัติเรื่องการประกันภัยต่อทางการเงินและการประกันภัยต่อแบบจำกัดค่ะปัจจุบันสำนักงานคปภ.ยังคงทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะคะในการหาแนวทางในการพัฒนาประกันภัยต่อของธุรกิจประกันภัยไทยเพื่อให้ธุรกิจประกันภัยสามารถใช้ประกันภัยต่อเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ